ย่างจังไดคะย่างจูงจักรยานก็คุยเบ้าไปเลยเอาบุญอยู่บ้านใดบ้านคำตะกาบ้านหนองโบกบ้านหนองพอกน้อยจังซี่เลยบ้านหนองหิ้งไปกันหลายๆสวัสดีจ้ามื้อนี้นะคะเฮาก็สิมาเว้าความเก่าความหลังนะคะอยู่มื้อนี้เฮาก็อยู่กับแม่สุริยันอินทรีย์นะคะมื้อนี้แม่ยันสิมาเว้าเรื่องราวเกี่ยวกับสมัยตะกี้ของบ้านเฮาให้ฟังนะคะมื้อนี้เฮาก็มีเรื่องอยากถามอยากหยังเกี่ยวกับสมัยก่อนนะคะมื้อนี้เฮาก็อยู่กับแม่ยันนะคะแม่ยันมื้อนี้นี่ก็สิมาถามแม่ยันเกี่ยวกับเรื่องสมัยตะกี้เนาะว่าความเก่าความหลังของบ้านเฮามันเป็นแนวใดหันนะสมัยตะกี้นี่บ้านหมู่บ้านเฮานี่มันเป็นคือปัจจุบันนี้บ่มันเป็นจังได๋แน่แม่มันเป็นเถียงให้เถียงหน้านี่ล่ะบ้านเฮานี่ก็ได้แม่นบ่อธิบายให้ฟังให้บ่ว่ามันเป็นทิ้งให้ทิ้งหน้านี่มันเป็นเฮือนนี่เป็นเป็นเฮือนส่งนั้นล่ะส่งคือให้หน้าเฮานี่บ่คือมันได้สิตอนนี้สมัยตึกอันนั้นบ่สมัยตะกี้นั่นจ้ะถนนทางนี่ก็บ่เจริญเท่านั้นน้อยแล้วก็มีจักรยานเที่ยวจักรยานนี่คือสิเป็นคือมอเตอร์ไซค์สมัยนี้แม่นบ่แล้วถนนของเฮานี่เป็นคอนกรีตไปบ่ได้เป็นแม่นบ่เป็นหนทางธรรมดาแม่ยันสมัยนั้นเนาะมีพี่น้องจักคนมีพี่น้อง5ทั้งเฮานี่ล่ะ5คนรวมกันทั้งเบิดเป็น5คนแม่นบ่อยู่เฮือนนี่เป็นเฮือนทรงสูงมีห้องมีล่างบ่สมัยตะกี้หรือว่ามีห้องแอมไหมแต่มีห้องอยู่แต่เป็นแอมไหมแอมไหมตะกี้ก็ผู้ใดทุกข์นี่ก็บ่มีสังกะสีได้มีมุงหญ้าได้ตะกี้สมัยตะกี้มุงหญ้าเขื่อนหญ้าแฝดนี่นะเอาหญ้าแฝดบ้านเฮาหั่นบ่แต่ละเฮือนเกือบทุกเฮือนแม่นบ่บางเฮือนก็คือเฮือนใดมีสังกะสีก็คือว่าเฮือนคนรวยจังซี่นะสมัยตะกี้สมัยตะกี้ยังบ่ได้มีกระเบื้องคือไปสิบ่คือท่านสมัยคือคู่มือนี้แม่นบ่ผู้เฒ่าผู้ล่าสมัยตะกี้นี่เป็นแนวใดนะคะผู้เฒ่าตะกี้บ่มีลูกก็มีหลายบ่ได้กินยาคุมบ่มีโรงพยาบาลก็อยู่ไกลโรงพยาบาลอยู่ไกลแห้งโรงพยาบาลคำตะกร้าเฮานี่สมัยนั้นก็คือว่าไกลแล้วมันยังบ่มีได้สมัยนั้นยังบ่มีมันมีสมัยแม่เป็นได้ผู้นี่เด้บ่หาแต่มีมาบ่โรงพยาบาลตะกี้นี่ไปโรงพยาบาลนี่ไสผู้ในเมืองบ่ในเมืองใดมันนอนไปจังซั่นแหละว่านอนนี่มีแต่โดนแล้วมันบ่โรงพยาบาลพักโคนไปจังซั่นแหละโรงพยาบาลว่านอนพักโคนสมัยตะกี้หั่นจังซั่นล่ะสมัยตะกี้ไปเที่ยวการเที่ยวงานนี่ก็พากันจูงจักรยานซ้อนกันไปสมัยตะกี้เป็นมันเป็นทางจังได๋สมัยตะกี้น่ะมันเป็นทางน้อยๆซ้ำนี่แหละอีหลีนี่บ่แล้วพากันเอากลางค่ำกลางคืนไม่สินะพากันปั่นจักรยานมันสิเห็นหูมันมืดแท้เราใส่มอแวบใส่แต่สมัยไหนก็ใส่มอแวบแล้วมันมีมีไฟคือบ้านเฮาบ่คือคู่มือนี่หั่นน่ะมีไฟบ่มีใส่ตะเกียงแต่ข้าวแม่ยังน้อยนะแม่นบ่ถนนนี่ก็ยังเป็นถนนแดงลูกรังถนนแดงถนนนั่นแหละได้น้อยสำหรับมันบ่ได้กว้างคือคู่มือนี่ได้บ่ได้เทคอนกรีตเลยกลางค่ำกลางคืนนี้มีธุระธุการนี้ได้ออกไปนำกลางบ้านกลางเมืองจังบ่อยู่เฮือนไผเฮือนมันค่ำมานี่เริ่มนอนจากทุ่มสมัยตะกี้บ่ประมาณทุ่ม2ทุ่มนี่แหละทุ่ม2ทุ่มแล้วซุ่มเขาไม่ย่านนี่หั่นการอยู่การกินหรือว่าการใช้ชีวิตนี่หั่นมันเป็นแนวไหนแน่สมัยการอยู่การกินใช้ชีวิตพ่อแม่ก็พาใช้เบ็ดหาปลาขายมาซื้อข้าวกินสมัยนั้นก็คือว่ามีน้ำท่วมสมัยตะกี้เห็นน้ำท่วมแล้วบ่ได้เข้ากินปีใดบ่ท่วมจะได้กินท่วมคู่ปีบ่บ้านเฮาท่วมเธอก็เร่งปีเธอก็บ่เร่งแม่นบ่เธอก็ได้เข้าอยู่สมัยตะกี้หั่นบ่ใช้รถปิกอัพจังไงปิกอัพรุ่นเก่านะรุ่นเก่าแก่เข้านะก็ถือว่ารวยได้เนาะสมัยนั้นมีรถปิกอัพพากันตักเข้าใส่เล้าตะกี้เอาไปขายบ่มีขายบ่หรือว่าจังได๋ก็บ่ได้ค่อยได้ขายดอกสมัยตะกี้มันบ่ทันได้มีมองขายหั่นนะก็มาก็ไม่เอ็ดกินมาไว้ใส่เล้าไว้ใส่เล้าสมัยตะกี้มีโจรบ่หรือจังได๋บ่มีโจรคือคู่มือนี่ได้แม่นบ่โจรมีโจรบ่บ่มีตะกี้โจรบ่หลายจังซี่ซ้ำแม่นบ่แล้วเขาเจ้าใส่เงินจังได๋ซะเป็นเงินบ้านหรือหยังเฮาบ่เป็นบ้านใบ20ใบ50นี่แหละก็หันประหยัดได้ผู้ใดมีเงิน 2-3,000 แปลว่าผู้นั้นมีสมัยตะกี้ค่ะมีเงินพันนี่ถือว่าผู้มีผู้นึงมีรถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถผู้นั้นหังแฮงบ้านเฮาแล้วทางบ้านเฮานี่แม่ยันมันคล้ายๆกับว่ามีห้างมีหยังบ่มีสมัยตะกี้บ่ทันสมัยคือคู่มือนี้
บ่มีห้างจักซื้อหยังก็บ่ได้ซื้อแล้วไปซื้ออันคือตลาดนัดก็บ่มีเด้อแตะข้าวตะกี้ เอาแล้วพากันเอ็ดจังไดอยู่ มันก็มีร้านค้าที่ขายเสื้อผ้าอยู่เด้ อ๋อ ตะกี้สมัยตะกี้นี่ แม่นบ่ สิไปใส่แต่ละเทิร์นนี่ไงก็ต้อง ก็ได้ใช้แต่บัดนี้อยู่สงครามก็ได้ใช้เฮือห่างเด้เฮือห่างครับมาบ้านมาส่งไปขายปลา เอาบ่มีสะพานข้ามมันบ่คือ บ่ อันนี้ สะพานนั้นมีอยู่ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ ตัวนี้ฮะมี มี โดนแล้วแม่นบ่ มีโดนก็แต่เฮาเกิดใหม่ แม่นบ่ ๆอืม อืมแต่บ่เกิดบ่ทันสะพานที่มันเป็นเป็นตอไม้ บ่เห็นนะ เอาหา เพราะว่าเพิ่นอันนั้นมางอเบิ่นแล้วหั่นนะเห็นแต่โตเก่ามัน แม่นบ่ สะพาน เว้าไว้มากับคือสมัยตะกี้เนาะบ้านเฮาบ่แม่นโทรศัพท์ยุคหยังแม่นบ่ บ่มี เอาแล้วติดต่อกันจังไดนี่พากันติดต่อกันแนวใด แต่จดหมาย จดหมาย จดหมายเอาจดหมายข่าวตะกี้นะ แม่นบ่ เอาสิคุยบุงสิคุยบ่าวไว้สิ ก็ส่งจดหมายให้กันนั่นแหละก็มีไปซะนี่เลย แล้วไปเห็นกันอยู่มองได้คือสิว่าส่งจดหมายให้กัน เอาพอๆกันแล้วก็บ่ได้มาหากันแล้วก็ส่งจดหมายมาเลย แม่นบ่ ก็มีจังได๋จดหมายอยู่นะ สมัยตะกี้หันเป็นส่งจดหมายอ๋อโทรศัพท์ ไป ก็ คิดถึงเจ้าจังซันจังซีเลย แม่นบ่มีบุรุษไปรษณีย์เดี๋ยวว่ามาส่งจดหมายหรือว่า มีอยู่แม่นบ่สมัยตะกี้อ๋อ แต่มาส่งจดหมายมาแล้วเด้อเพิ่นก็ฮอดคนนั้นผู้นี้เขาก็มาส่งเลย แม่นบ่เอาแล้วอันธุรกิจสมัยก่อนคือไทเฮินแม่ยัดนี่ค่ะบอกให้ฟังแน่มันเป็นแนวจังใดหั่นนะ ดูคิดอยู่เฮิดเนี่ยบ่ แม่มี ก็ถ้ามาหากินก็ใส่เบ็ดใส่ขอน้ำพอน้ำมันน้ำพอน้ำแม่นี่เลย อ๋อที่อยู่วังเนี่ยวังหยัง มันอยู่บ่น้อย บ่น้อยได้ปลาหลายบ่สมัยตะ ได้หลายปลาโอ้ยปลากดนี่ใส่เบ็ดมาเท่าเต็มคลอง แม่นบ่ ก็ไปขายว่านอน เอาต่อไปขายว่านอน ขี่รถบัสไป ตะกี้คำตะกร้าบ่มีตลาด ไม่มี แม่นบ่ มีแต่ว่านอน แล้วอันรถล่าโดยสารนี่หลายบ่ กับบ่หลายรถบัสกับรถบัสรุ่นเก่านะรุ่นแดงๆเห็นบ่ ได้ไปทำงานกรุงเทพจักเทื่อบ่ บ่ เคยไปทำงานกรุงเทพเลยแม่นบ่ จักไปอยู่พ่อแม่ไป ก็พ่อมีพ่อกินอยู่เนาะเพิ่น เพิ่นพ่อมีพ่อกินพ่อแม่ก็หาซื้อขายแล้วก็ซื้อข้าวกินจังซี่นะมีใดน้ำท่วมนะ ซื้อข้าวกิน ตะข้าวตะกี้นะ ก็สอบละเท่าใดสมัยตะกี้ ซื้อเพิ่นซื้อเท่าละมื้อเป็นหมื่น12โลน่ะนะ อ๋อ12โล บางเดือนยามมันบ่น้ำเงินบ่มีแน่ก็ซื้อเท่าละโล4โล5โลไปจังซี่นะสมัยตะกี้ เท่าที่จำความได้นะพ่อโลมแล้วเป่าแขนเนาะสมัยนี้แม่น กระ บ่ เป๋าแขน แล้วเป็นหมอลำบ่ บอกว่าเราต้องมักแขน แม่นบ่มักมักแขน เรามักแขนเราไปซื้อแขนมาเป้าแล้วมักม้วนคือเราใส่เบ็ดขึ้นมาเนี่ยเราก็มาเป้าหนังเป้าแล้วก็ม้วนในใจแล้วเราก็เศร้านอนสินะ ต้นตำรับนี่เป็นพื้นเพนี่เป็นคนไทยทางใดมา ไผอีโบนะคนเท่ากูเด็ก คนค้า เพราะแม่เราก็อยู่บ้านเท่าเด็ก แม่นบ่แล้วไปก่อนล่ะ ไปก่อนอยู่อุบล ผัดมาพอกันจังได๋เนาะไก่ อันนี้เพิ่นได้ผู้อยู่บ้านทางงามเพิ่นแล้วมาพอเห็นผู้แล้วเพิ่นจะได้ผู้ยังมาได้รู้4คน5คนผู้หญิง4ผู้ชายผู้หนึ่ง อ๋อ ผู้หนึ่งตายแล้วแล้วยังอยู่4เลย ทางพ่อยายเบิ้ลก็จะเป็นไม้เบิ้ลละ ไม้ทรงๆหลังซ้ำ ยังบ่มีปูนเข้ามา บ่มีปูน คือสมัยนี้ โหบ่มีตะกี้ครับก็คือคู่มือนี้มันทันสมัยหมดส่งโมเดิร์นมันก็มีหมดคู่มือนี้ แล้วอัน รถฮอรถแห่มันก็มีหมดจังซี่นะ สมัยตะกี้มีบ่ บ่มี อ๋อ ม้วนกับม้วนธรรมดา เป่าแคน ก็ให้เอ็ดบุญพระเวทแล้วก็มียาคู่มาบ้านเฮาแม่นบ่มาเพิ่นก็มาเฮาก็มีสนะมีหยังเอาไปให้เพิ่นนอนแล้วก็แล้วบุญแล้วเฮาก็ลงไปเก็บเอา เอามันเป็นแนวไหน ยาคู่บ้านนั้นบ้านนี้มาคือบ้านทางงามบ้านจังซี่มานอนเอาบุญพระเวทเนี่ยมันสมัยนั้นมันเป็นจังซั่นนะ นอนแม่นบ่พามานอน พระต้องพระมาครูบาลมาบ้านละองค์มานอนอยู่วัด ก็คือคู่มือนี้แม่นบ่ เพื่อคู่มือนี้มันทันสมัยแล้วบ่มีพระเป็นนอนอยู่วัดตรงแง้มบุญพระเวทในบ้านนั้นบ้านนี้แต่เก่ามีซ่องตกบ้านใดก็คือผู้บ้านนั้นมานอนผี เอาแม่นบ่ สมัยตะกี้น่ะ อ๋อยาคู่กับ นอนแล้วเพิ่นก็แล้วบุญแล้วเพิ่นก็มือสินะ ม้วนคือม้วนบ่คู่ ก็ม้วนคือกันนี่แหละ แม่นบ่ แต่หาบ่คือคืนคือคู่มือนี้มาคู่มือมีรถแห่แม่นบ่ จ้ะ โอ้ย เวลาซี่อ้อไปแถวอุดรอหย่างนี้บ่มีกันบ่สมัยตะกี้ บ่มี แปลว่าไปห้างก็ยังบ่มีห้างบ่มีหยังมันบ่ ห่างตะกี้บ่มีมามีว่างคือตัวใหญ่ แม่นบ่ ห่างสมัยนั้น
เอาแล้วถ้าสมัยตะกี้ผู้ใดสิไปทำงาน ไปซื้อของก็ไปซื้อว่านอน อ๋อบ้านมานอนบ้านไกลๆ บ้านเฮานี่ก็ซื้อว่านอนหมด แล้ว ตะกี้ สมัยตะกี้นี่คนสิไปกรุงเทพนี่เขาไปทานรถอยู่หมองใด นี่แหละสะพาน โบกเอามันบ่ สมัยตะกี้หั่นบ่ได้ไปส่งคืออยู่คำตะกานี่ได้ เอ้าติ ต้องได้ขึ้นส่งรถโทรได้ ถนนตอนน่ะเป็นถนนแดงบ่ไปฮอก ก็บ่ได้ กรุงเทพ แต่ลาดยางนี่นะมันหั่นสมัยนั้นเนาะมันก็บ่ทันได้มีอันมองมาข้างมาไล่อันที่เขาซีดอันขาวๆน่ะเส้นกลางนั่นน่ะ โหยังบ่มี ยังบ่มีเป็นเลน เป็นถนนดำเลนเดียวสิ สมัยนั้นท่านอยู่ ทัน ไปเอาบุญนี่ก็ยังได้พากันย้างเอานะ ย่างจังได๋คะ ย้างจูงจักรยานก็คุยเบ้าไปเลย เอาบุญอยู่บ้านใด บ้านคำตะกาบ้านหนองบกบ้านหนองพอกน้อยจังซี่เลยบ้านหนองหิ้ง ไปกันหลายๆคนนี่บ่ ไปเป็น9คน10คนครูไปครูมันนะคุยเบ้า ก็ครูไผครูมันอีก คุยกันอ้อมแอมว่าหนังเลิกตะกี้มันเป็นหนังเนาะหนังเลิกแล้วก็พากันมา บ่ให้ฟังแต่ตอนไปบ่ยานบ่มันมืดแท้เลย ไก่บ่ยานแล้วก็มีผู้ชายไปนำเนาะเขาก็ย้างเที่ยงข้างเขามาเด้ ย่างเฮงค่ะ คันมองใดมีภาษานะ เอ้า ภาษาอยู่ข้างทางนะ แม่นบ่ เขาก็ย่างเฮงข้างกันมาก็คุยกันมาย่างเป็นกลุ่มมา เอาผีภาษาแถว เอาว่าบันตะกี้หันทางวันดงบกนี่แห่งเป็นตะย่านตัวตะกี้ แม่นบ่ มันแบบว่าคือผีนี่ผู้คอตายก็มีจังซี่นะตาย ข้างทางน่ะ ข้างทาง เอ้าบ่ สมัยตะกี้ยังจำได้เมิดไปหันไปนี่ คือตามภาพอยู่นี่คือตามอยู่ พากันจะเรียนเด้อว่าซั่นอันย่างน้ำกันต่างคนต่างย่านเพิ่นบอกล่ะ ต่างคนต่างยาน มากกับพระส่งผู้สาวเพิ่นให้เพิ่นมันวันนี้พ่อแม่มื้อใดมีบุญบ้านนั้นพ่อแม่ว่าให้ไปลากออหน้าต่างโดดออหน้าต่าง กระโดดเอาหน้าต่างค่ะ ผู้บ่าวกะทะ ผู้บ่าวนัดกันอยู่สิเลยผู้บ่าวบ้านเดียวกันนี่ บ้านเดียวกันนี่เด้ แม่นบ่ บ้านทางเหลือง เขาไอ้เขาไอ้เซ้งนี่เขามอช้างจังซี่นะ สิ่ง ผู้บ่าวเขาอันอายุนั่นซี่นะ สิ่งอันรูดไปบังอยู่บ่แม่นบ่ เมื่อกี้ก็เป็นผู้บ่าวซุมเฮาเลย ไผสิ่งค่ะแถวนี้ค่ะอ๋อ เขาอายุนั่นบ่นี่เขาแม่นหมด อยู่เนี่ยว่าบ่คงจะ ยุ่นเขาอันลุงตัด อ๋อ แล้วไปน้ำกันซุ่มเฮาสิจักรยานลุ้นนั่นคันใหญ่ๆสูงๆได้ อ๋อสมัยตะกี้อันที่เป็นอันเอียก็เขาเฮาว่าลาวสูงๆเขาบอก พากันไปบุญนี่ก็มีแต่หนังบ่ได้มีหมารับคือคู่มือนี่ไหน บ่มีว่าลาวมีแต่หนังเบิ่งแต่หนังกลางแปลง บ่หนังกลางแปลง คือมีหนังสมัยนั้นคือว่ารู้สุดแล้วแม่น ก็ บ่ แล้วก็มีลำวงธรรมดาเฮาเด้ลำวงอันชาวบ้านนี่ สมัยนั้นลำวงเขาจะเปิดเสียงดนตรีเนี่ยมันบ่มีไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มเจอว่าคันมันก็สิเริ่มมีนะมันก็จะเริ่มมาได้เลยแบบละสิ อ๋อ จะเริ่มมาก็มาเท้าคู่มือนี่แหละก็จังจะเริ่มบัดนี้ถนนหนทางก็ค่อนกีบบัดนี้บ้านของก็มอเดิร์นแบบมีเฮิร์นปูนหมดเลยบัด คู่มือนี้บ่ค่อย มีรถเลิกก็หลายบัด เฮือนทรงโบราณบ่ค่อยมีละ ตะเข้าตะกี้แม่มึงหันยังได้เที่ยวหน้ากับคือปู่อยู่ แม่นบ่ ตะเข้านะ ไปหน้าแล้วไปจังได๋นะครับ อุ้มกันนี่แหละไต่โขข้าม ข้ามมองแด ข้ามหันห้องน้ำรัดนี่ สมัยตะกี้นี้มีทางหลายไปสิบ่หรือว่าเป็นทางเส้นเดียวเลยที่ว่า นี่ละก็หลายทางอยู่มันทางน้อยตะกี้เที่ยวหน้าไปนอนหน้าน้ำพอน้ำเมตะกี้ จ้ะ มาแต่โรงเรียนเนาะ รถไถมีบ่ บ่มี ละเอียดจังได๋มัน ควายนี่แหละ ใส่ควาย ไทยควายนี่แหละจับขั้นไทยกับ จับคันไถ แล้วก็ควายเอาแอกใส่ข้อมันแล้วก็มันก็ลากไข่เข้าไปเลยไถนา เกือบบ่ทันอีหลีลุ้นที่แบบว่าเรียนไซอันควายไถนานะ เฮานี่ยังได้ไถเฮายังทันได้ไถเลย สมัยนั้นมีเกี่ยวบ่ เกี่ยวเขานี่ เกี่ยวเขา มี อ๋อสีดำหน้าทงนึงก็ต้องว่าควายจักตัวนี่ ควายก็มี 4-5 ตัวก็เอาตัวเดียวไถก็บ่ได้หลายตัว อ๋อที่มีควายสมัยก่อนนี่คือเอาไว้ไถนาบ่มีรถไถ มันมีรถไถคือย่ามเฮาเกี่ยวเขาปีใดทำโรงเกี่ยวเขานี่ก็เอาควายเย็บอันนั้นเลี้ยงฟ้อนเข้าแล้วก็ให้ควายเย็บ อ๋อบ างคนเก่าค้อนเคาะเขาตีเขา ยังบ่มีรถเกี่ มั ย น ว ม้วนน่ะได้ยามนะผู้บ่าวผู้สาวเพิ่น แต่ ไป ยาว ไปตีกันตีซ้อยกันแล้วกันแล้วไปร้านนั้นร้านนี้ ๆอ๋อ สมัยนั้น แม่นบ่เอาเราเป็น
คุบเป็น บ่ได้ไวคือคู่มือนี้เด็กน้อยคู่มือนี่เด้ แม่นบ่เล่นเป็นคุบเป็นก้อน อืม แล้วเวลาเป็นคุบเป็นไข้สมัยตะกี้ โอ้ยกินยาก็บ่ได้ไปโรงพยาบาลกินยาแก้ปอกแก้ปวดกินยาแก้ไข้ก็เศร้า แม่นบ่ โรคก็บ่หลายปานนี้ เอาอีหลี บ่ค่อยมีโรคเนาะ ซึ่งบ่ค่อยมีโรคได้สิกี่ อืม แต่เอ็นหมันก็ยังพันได้มีมันมองเอ็นหมันเนาะสิก็ทันลูกมันสิหลาย เอาเคยได้ยินว่าสมัยตะกี้นี่ไผมีลูกหลายมีรางวัลบ่หรือจังได๋ คันแม่บ่ลืมก็สิแม่นส่งนั่นล่ะคันแม่บ่ลืมได้มันหลายปีแล้วเนาะแต่แม่ก็จนอายุ58 59แล้วเนาะ สมัยตะกี้ หมอลำก็ยังบ่มี ผู้บ่าวผู้สาวนี่ก็บ่ได้จังนั้นนำกัน จีบกันสมัยตะกี้นี่จีบจังได๋ กีบแล้วเขาเจ้ามาคุยมานั่งคุยกันจังซี่เลยเฮาคุยกันก็มาขอมากฮักกันก็มาขอน้ำพ่อน้ำแม่เด้ แม่นบ่แต่งงานเร็วสุดนี่สมัยจักปี 17 ปี 16 17นี่ถือว่าแบบว่า 18ถ้าผู้ใดอายุหลายกว่าก็ได้ 18นี่ย่างซาเลยบ่18 อืม เพราะว่าเฮาจำได้แต่เขานะคิดว่าเขาแต่เขานั้นเฮาไทยให้ไทยหน้าผู้บ่าวยังลอยน้ำข้ามห้วยไป4คน5คนไปนั่งท่าอยู่เถียงนาเนาะ เวลาเอาอีโพอีเบบ่อยู่ อยู่เพิ่นก็อยู่ใต้พุ่นเฮาก็ถือซื้อควายขึ้นมาเถียงมานึ่งเขา สมัยนั้นเลี้ยงควายเกือบทุกเฮือนแม่นบ่ ยังควายเขาซื้อเฮือนควายหลายสมัยนั้นพากันมีควายหลายก็ซ้ำมีคนมีคู่มีแหละ จ้ะ เฮือนเฮานี่ควายเฮามีตัวงามๆแท้ อืม กา การ ร เล่ เล่ น น ก็มีควายดำก็มี แม่นบ่การเล่นกันอย่างนี้ คือเด็กน้อยคู่มือนี่บ่ อืม ตีบอลลงตีบอลเล่นนี่บ่มี บ่มี แม่นบ่ ที่บ่ เล่นพากันเล่นจังได๋สมัย เล่นกับเล่นได้มะขามเล่นมะเกินลูกแก้ว อ๋อ เล่นกุ้มไผ่กุ้มมัน มีบ่กระโดดยาง มี กระโดดยางก็ยังมีอยู่ มีสมัยนะ ม้วนอยู่ในเนาะ หมอน บ่มีอินเทอร์เน็ตบ่ได้เบิ่ง โทรศัพท์จะสิมานั่งเบิ่งสิบ่มีดอก บ่มีให้เบิ่งหันนะความหมาย บ่มีให้เบิ่ง เออ กินข้าวอิ่มแล้วก็มื้อใดเอ้าคือเนี่ยคือเฮากำลังสอนสาวมื้อใดมาครับผู้บ่าวมาเห็นมาคุยกันเอามานั่งคุยนํเขา 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเขาก็มื้อ แม่น จัง บ่ ซี่นะผมมาสมัยตะกี้นะบ่ได้ Wi-Fi คือเด็กน้อยคู่มือนี้ แม่นบ่ อืม ม้วนอยู่ม้วนในแบบยุค90เนาะ อืม สมัยตะกี้เนาะม้วนแบบว่า ม้วนเรียบๆแบบ บ่แม่นเก่าแล้วเนาะรุ่น80อยู่บ่รุ่น80ยุค80 คันจำได้ก็สิรุ่นพุ่นแล้ว ถ้าแม่ยันอยากฝากไปว่าแนวคิดให้เด็กน้อยรุ่นใหม่สมัยนี้คือแบบว่าอยากมีอีหยังแบบว่าแตกต่างกว่าสมัยนี้ในฐานะสมัยอยากแนะนำนะคือคนรุ่นเฮานี่คือว่าอยากแนะนำลูกเต้านะว่าลักษณะการใช้ชีวิตเห็นไหมมัน ลักษณะการใช้ชีวิตป่ะ อืม การใช้ชีวิตมันก็สมัยคู่มือนี้มันก็มีว่าคู่ย่างนั่นแหละ อืม อยากได้หยังก็ได้เด็กน้อยอยากได้โทรศัพท์ก็ได้ บ่ฮู้จักทุกข์จักยะเนาะ บ่รู้จักทุกอย่างงะคู่มือนี้ ทุกข์บ่สมัยตะกี้นี่ ก็ทุกข์อยู่ถึงว่าทุกข์อยู่ นั่นบ่ ทุกขันสมัยตะกี้หันแม่หันไปทำตักน้ำรับจ้างขึ้นหาสงครามหาบระบาด ห้าวละบาทรับจ้างค่ะ รับจ้างเขาไม่เท่าป้าไม่เท่าลี อืม ยายมืดหาบระบาดวันนี้ไปโรงเรียนก็บ่เคยขอพ่อขอแม่ได้ แม่นบ่ ไปโรงเรียนก็เอาเงินรับตักน้ำรับจ้างเลยไปโรงเรียน อืม พ่อแม่ก็บ่ได้ยุ่งเกี่ยวเพิ่นหาห้องเพิ่นก็ไว้นำเพิ่น อืม เงิน5 บาทอันใส่อันว่ามีหลายล่ะ5 บาทได้ไปโรงเรียน ขนมนี่มีขนม อันละบาท แม่นบ่ สมัย มีขนมอีหยังในสมัยนี้ โอ้ครับโอ้ประกาศสมัยโอ้ขนมสมัยแต่หันบอกแซ่บบ่คือคู่มือนี้ แม่นบ่ สมัยนั้น อีหยังก็ที่จำได้ มันเป็นรูปปลาขนมปังนะมันจะอ้อมันก็แซ่บมันจะหอม มะยมแซอิ่มแม่นบ่สมัยตะกี้มีบ่ที่เป็นมะยมแล้วกับปลาอีหยังปลา ปลาแบบอันนั้นนะปลาแบบเขาเอ็ดเป็นขนมปังนะเป็นรูปปลาเป็นรูปดาวเป็นรูปอันนั้นนะ อ๋อ สมัยตะกี้มันเป็นซองเนาะ เป็นซอง ม้วนอยู่ในเนาะ ม้วนเดี๋ยวเฮ้ยผู้บ่าวก็บ่ได้จุนจานจังซี่บ่ได้ไวไฟคือจังซี่ แม่น เรียบร้อยผู้บ่าว ผู้บ่าวก็เรียบร้อยปันจังเอ็ดดูเวทดูงานเนาะสมัยที่บ่ได้มีทุกมื้อนี้ ถนนหนทางนั่นโอ้ยจังซี่บ่ได้มีกว้างจังซี่ซ้ำน้อยทางลัดไปทางไปให้ไปหน้านี่วันนี้สมัยนั้นเนาะผู้เฒ่าก็มีให้มีหน้าหลายได้ผู้ละทงหลายทง3ทง4ทง เขาให้ไปเลิกเอาเลยแม่นบ่สิเอาของใดไป
หรือจังได๋ สมัยตะกี้เขาเพิ่นกับผู้เฒ่าเพิ่นก็ไปจองเอาของไผของมันก็ได้ผู้ใดจองหลายก็ได้หลายเลย ผู้ใดจองน้อยก็ได้น้อย บ่ได้ซื้อกันคือจังสี แม่น กู บ่ มื้อนี้มันซื้อกันแล้ว ไปจองไปทางเอาบ่เด้อ แต่สาวเฮาให้ยังได้สาวหน้าน้ำพอน้ำแม่อยู่ป้าหูลิง ปลามโหริง อยู่บ่อน้อย บ่น้อยเลยวะ เอาบ่อน้อยตัวบ่เห็นบ่อน้อย คู่มือนี้ยังมีบ่ มีก็ขายให้เขาเรายืนเลย อ๋ออันที่ขายให้เฮายืนนั่นแม่นบ่ ขายให้เขาเรายืนบ่แม่มีอยู่ดงหน้าแก้มหน้ายายทบนั่นก็แก้มหน้าพญาทูตนั่นก็นี่มี ลา น้อง โค นึง ค่ะบ่ แล้วก็ขาย อ๋อ ซื้อน้ำยาถาสมัยตะกี้ จ้ะ ไปให้ไปหน้าไปสวนนี่ก็ย่างพากันย่างอ่ะว่ามีรถห้ามาแจงมาแต่หน้าดุงเนาะสมัยตะกี้ ข้ามาแต่งมาขาย ก็แจงมากินมาปั่นกันเนี่ยมาให้กัน บ่ได้ซื้อด้วยเนาะสมัยที่มีแต่แบ่ง บ่ได้ซื้อสมัยตะกี้บ่ได้ซื้อบ่ได้กันซื้อคู่มือนี่ขอกันกินกันเอาให้กันกินซื้อๆกันให้กันกิน จ้ะ คู่มือนี่เป็นเงินเป็นค่ามื้อได้คู่มือ อ๋อ ขอกันกินบ่ได้ ขอกันของยาเนาะคู่มือนี้เนาะเอามื้อนี้ก็ขอบคุณแม่ยาหลายๆแล้วก็มื้อนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะมื้อนี้เกี่ยวกับมื้อนี้แม่ยาก็มาเว้าเรื่องราวความหลังให้สู่เฮาฟังว่าสมัยตะกี้กับสมัยนี้มันเป็นจังไดนะคะมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชม2มิลลิมีของเฮามื้อนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้2หลายๆนะคะ แล้วมีคลิปหน้ามาลงใหม่แล้วพบกันใหม่นะคะมื้อนี้สวัสดีค่ะ